สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับพาพี่น้องมารับชมการเกี่ยวข้าวนาปีครับอยู่กับเจ้าคูโบต้า DC 70G Plus ครับหรือว่า DC 70พี่น้องเกี่ยวข้าวนาปีครับต้อนรับเข้าสู่ฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตนาปีพี่น้องโอ้จุดนี้เจอข้าวล้มพี่น้องนี่ปากประมาณ2 เมตรครับนี่สำหรับเจ้า DC 70โอ้เก็บข้าวล้มดีมากนะ